เป็นไงซันชายทำไมไม่นอนฮะมานอนเร็วมานอนพักนะนอนพักวันนี้ซันชายได้ขึ้นบันไดเอง2 ขั้นจากห้องทีวีขึ้นมาตรงห้องกินข้าวแล้วก็เดินมาในห้องครัวนะคะเดี๋ยวนี้น้องเริ่มฝึกถ้าเกิดว่าน้องจะเดินไม่ได้4 ขาไปตลอดชีวิตน้องก็จะต้องคลานจะขึ้นลงบันไดต้องฝึกนะซันชัยต้องฝึกเนาะซันชัยเก่งมากๆเลยซันชัยเก่งมากๆเลยมานอนกับคิตตี้แล้วมาคิตตี้ของซันชัยเขาให้งอเนี่ยเขาชอบให้งอมาเร็วซันชัยมาเร็วซันชัยเก่งมากๆเลยวันนี้ซันชัยขึ้นบันไดมาเองเลยเวลาเขาลงไปตรงห้องทีวีเราไม่มีใครอยู่นะเขาก็จะมันเดินแบบว่า